ทานหมูกระทะวิวทะเลหลักล้านใกล้กรุงกับวิลล่าดีๆที่แซนด์บ็อกซ์บีชฟรอนต์พัทยาบ้านพัก3และ4ห้องนอนที่แฟคซิลิตี้ครบครันชมวิวตะวันครบจบทุกชั้นในบ้านมาพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัววิวรูฟท็อปดีๆมีบริการอาหารจัดเต็มมื้อเย็นเซตหมูกระทะ Delivery ส่งตรงถึงที่ตั้งโต๊ะให้ริมทะเลพร้อมทานที่นี่เขามีเตาปิ้งย่างให้ใครชอบทานซีฟู้ดก็สามารถสั่งมาและมีบริการอาหารเช้าเป็นข้าวต้มหมูเสิร์ฟให้ถึงที่พักภายในบ้านมีลิฟต์ส่วนตัวให้สะดวกสบายสุดๆพักได้สูงสุดถึง15ท่านแถมที่นี่เขาเป็นเพทเฟรนลี่สามารถพาน้องหมาน้องแมวเข้าพักได้ใกล้มากเดินทางจากกรุงเทพแค่1 ชั่วโมงครึ่งชวนกันมาพักผ่อนใกล้ๆแต่ได้ความประทับใจแบบเต็ม10ที่พัทยาทั้งทีต้องที่แซนด์บ็อกซ์บีชฟรอนต์พัทยาช่วงเวลาดีๆแบบนี้ต้องรีบจองด่วน